สวัสดีครับพี่ชายออกคลิปนิดนึงนะอันนี้เดินทางมาจากไหนจ๊ะจากชลบุรีครับโซนไหนของชลบุรีจ๊ะดอนหัวล่อโอ้ดอนหัวล่อก็ถือว่าไกลอยู่นะน่ารักที่สุดที่มาอุดหนุนนะครับพี่ชายมาอุดหนุนเป็นมิกแล้วก็เป็นสายสัญญาณนะครับมิกตัวนี้เอฟเฟกต์ท้ายบลูทูธ USB ได้นะครับเสียงดีด้วยแล้วก็หลอดไฟ1หลอดนะครับอาเจ้บอกจะเอาไปติดหลังบ้านเอาไว้ปาร์ตี้จะได้สว่างนะจ๊ะ พี่ชายจ๋าใช้ดีบอกต่อนะครับผมครับนะครับยังไงมาอุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับผมครับสวัสดีครับพี่ชาย